สบายดีเดี๋ยวเราจะไปที่หลวงพระบางนะคะที่ประเทศลาววันนี้เรากำลังจะขึ้นรถบัสนะคะเพื่อจะนั่งไปยังตัวเครื่องบินที่อยู่ตรงรันเวย์นะคะตอนนี้เราก็บินกันอยู่เนี่ยน่านฟ้าของหลวงพระบางนะคะที่นี่นะคะจะมีลักษณะภูมิประเทศนะคะเป็นแนวหุบเขานะคะด้านล่างเราก็จะมองเห็นแม่น้ำที่นี่หลักๆนะคะก็จะมีแม่น้ำโขงก็แม่น้ำกาญนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่พักนะคะที่หลวงพระบางนี้นะคะจะมีหมู่บ้านทั้งหมด58หมู่บ้านโดย33หมู่บ้านนี้นะคะจะได้รับการอนุรักษ์นะคะ by UNESCO หรือที่เรียกอย่างว่า World Heritage Site อันนี้ได้รับมาเมื่อปี1995แล้วนะคะก็จะได้รับการอนุรักษ์ในเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็ธรรมชาตินะคะให้คงอยู่ต่อไปเอาละค่ะเดินทางกันมาเหนื่อยๆเดี๋ยวมาพักทานอาหารกันนะคะอันนี้ก็เป็นอาหารลาวนะคะอันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะนะคะคล้ายๆบ้านเราเลยส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้มปลานะคะปลาจากแม่น้ำโขงค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นผัดผักรวมนะคะไม่ลืมเครื่องดื่มด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะพาไปเที่ยวกันต่อยังไงรอชมกันนะคะ So we left our van in the parking lot, the empty parking lot, and from there, because it's quite a ways up, you get a free ride in an electric car. Not technically, you pay for the ticket. Yeah, it comes with the ticket price, which was, how much was it? 25,000 gig. 25,000 gig, which is not expensive. Anyway, we're probably the only tourists up here, and it is very cold. We're up about 1,000 feet, and I would say to anybody, you might want to check the weather conditions before you come up here, because we're quite a bit further north of Thailand. Anyway, we'll be seeing the falls here shortly. This is interesting, these sort of fans. I'm not sure what it is to keep the flies away or keep the heat nice and circulated.เราอยู่กันที่น้ำตกกวางสีนะคะเป็นหนึ่งในน้ำตกที่สวยที่สุดนะคะในหลวงพระบางอันนี้เราก็จ่ายค่าตั๋วกันมานะคะแล้วก็จะเข้าไปข้างในกันเดี๋ยวเราจะเดินไปทำทาง walking trail นะคะหรือว่าเป็นเส้นทางเดินป่านั่นเองสถานที่แห่งนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานทูตออสเตรเลียนะคะกงสุลอเมริกาแล้วก็จะมี Free the Bear นะคะแล้วก็หน่วยงานอื่นๆอีกเยอะมากมายเลยทีเดียว
huge banyan tree. This almost looks like something out of Avatar. It's kind of exciting. We were told that before we left that the falls we were going to go see were dry because it's kind of the dry season, but they told us to come up to here to these other falls, and we don't know what we're going to see except not too many tourists. Butที่เห็นกันไปสักครู่นะคะก็เป็นน้องหมีที่ได้รับการช่วยเหลือมานะคะแล้วก็มารวมกันไว้ที่นี่เนาะเพื่ออนุรักษ์ไว้ไม่ให้เขาสูญพันธุ์นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะหัวกะโหลกของหมีแต่ละสายพันธุ์นะคะเดินเข้ามาในป่าสักพักนะคะก็จะได้พบเจอกับน้ำตกกวางซีนะคะตอนนี้เป็นเวลา 8 นาฬิกานะคะเราเป็นแค่นักท่องเที่ยวกลุ่มแรกนะคะที่มาถึงตอนนี้เงียบและสงบมากเลยค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Elephant Camp นะคะ ที่นี่นะคะจะมีกิจกรรมนะคะให้เราได้ทำมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารช้างนะคะอาบน้ำช้างหรือว่าจะมีให้อาหารกระต่ายด้วยนะคะอันนี้เราก็กำลังให้อาหารช้างกันนะคะตัวนี้ก็กินไวมากๆเลยหยิบทีนะคะ1 2ถึง3ชิ้นในทีเดียวช้างที่มีทั้งหมด6ตัวนะคะก็โซนนี้จะเป็นโซนอันนี้จะเป็นโซนที่ให้นักเที่ยวขึ้นขี่หลังช้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็แนะนำนะไม่ให้ขี่หลังช้างจะดีที่สุดค่ะเพราะว่าการขี่หลังช้างเนี่ยจะทำให้ช้างนะคะได้รับการบาดเจ็บนะคะและที่สำคัญนะคะช้างพวกนี้จะไม่สามารถสืบพันธุ์ได้นะคะ Here, this is we call elephant shopping mall. We have 250 hectares. Let's go free, eat, do whatever. And here, this guy, he's the future master to increase more baby, make more baby. He's a boy. So our Mandela concept, we're gonna lead him back into the world. So yeah, this is our planet. So government supporting and there are many people helping this concept. เรามาอยู่กันที่มันดาลาวแล้วนะคะที่นี่จะเป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินป่ากับช้างกันค่ะแล้วก็ก่อนอื่นเรามาทำของหวานให้ช้างก่อนอันนี้จะเป็นกล้วยสอดไส้นะคะมะขามเปียกเกลือแล้วก็ข้าวเหนียวเป็นของหวานของน้องช้างนะคะเสร็จแล้วนะคะก็เตรียมตัวออกเดินทางค่ะใส่บูทนะคะเตรียมน้ำไปให้พร้อมแล้วก็อย่าลืมของหวานด้วยAfrican they have two, top and bottom. And the toenail, African elephant they have 4 in the front, 3 in the back. Asian 5 in the front, 4 in the back. The toenail. The meaning Asian elephant have more toenail than in Africa. So Asia is the landlocked country, more mountain, more raining, and more muddy. ปัจจุบันนะคะช้างในประเทศลาวเนี่ยได้ลดลงเป็นจำนวนมากนะคะปัจจัยหลักๆก็เนื่องมาจากทรัพยากรธรรมชาติที่ลดลงนะคะทำให้ช้างไม่สามารถอยู่ได้ตามธรรมชาตินอกจากนี้ก็ยังมีการใช้งานช้างที่หนักเกินไปไม่ว่าจะเป็นการขี่ช้างการฆ่าช้างนะคะเพื่อเอางาไปขายหรือว่าการใช้งานอื่นๆนะคะมันส่งผลต่อการสืบพันธุ์ของช้างนะคะทำให้เขาไม่สามารถขยายพันธุ์ได้นะ
ก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายกันแล้วนะคะ ที่หลวงพระบาง เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาน้องๆไปล่องเรือชมริมฝั่งแม่น้ำโขงกันนะคะ แม่น้ำสายนี้นะคะเป็นแม่น้ำสายหลักนะคะของชาวหลวงพระบาง ใช้ในการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการหาปลานะคะ หรือแม้กระทั่งใช้ในชีวิตประจำวัน ก็สิ้นสุดวันกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่นั่งดูกันจนถึงตอนจบนะ แล้วก็ทริปหน้าจะไปไหนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย